การเรียนการสอบกีฬาธุรกิจการเมืองทุกสิ่งรอบตัวตั้งแต่เกิดไปจนถึงวันสุดท้ายล้วนเป็นการแข่งขันในทางใดทางหนึ่งเสมอแต่มนุษย์มีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ต่างจากสัตว์อื่นเพราะนอกจากการแข่งขันทางธรรมชาติเพื่อให้เผ่าพันธุ์ดำรงอยู่เรามีการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานเราอาจจะเคยเห็นคนนำสัตว์มาแข่งขันกันเพื่อความบันเทิงส่วนตัวแต่เราคงไม่เคยเห็นสัตว์กำหนดกติกาเพื่อแข่งขันกันด้วยตัวเองถ้าการแข่งขันคือธรรมชาติของมนุษย์เกมก็คือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นตามเงื่อนไขทางเทคโนโลยีของมนุษยชาติตั้งแต่สมัยโบราณการแข่งเกมก็เป็นส่วนที่แยกจากวัฒนธรรมของเราไปไม่ได้แต่ก่อนที่จะมี e-sport เราแข่งเกมกันมายังไงย้อนกลับไปเมื่อปี 1972 ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันวิดีโอเกมครั้งแรกของโลกเท่าที่มีการบันทึกเอาไว้ได้ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายโดยนักศึกษากลุ่มหนึ่งของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่ได้ใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยติดใบปลิวโฆษณาเชิญชวนเข้าร่วมการแข่งขันเกม Space War รางวัลชนะเลิศคือการได้เป็นสมาชิกนิตยสาร Rolling Stone เป็นเวลา1 ปี Space War เป็นรูปแบบของยานอวกาศนะครับมีการจัดการแข่งขันเล่นกันครั้งแรกเลยตอนนั้นเนี่ยมีทุกคนมาลงแข่งครับผมเขาเรียกว่าพวกกีกับพวกเนิร์ดเนี่ยมาเต็มเลยการแข่งขันตรงนั้นเงินรางวัลที่แข่งเรียกได้ว่าก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากการได้เป็นสมาชิกนิตยสารแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มมีการตื่นตัวมากขึ้นมีการแข่งเกมแนวเดียวกันเนี่ยโดยมีผู้ร่วมแข่งขันในประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่า 10,000 คนมันก็เลยเกิดเป็นกระแสตอนแรกคนเล่นเป็นงานอดิเรกเป็นแค่สิ่งผ่อนคลายแต่ว่าพอมาเป็นการแข่งขันขึ้นมาเนี่ยมันมีมิติความสนุกที่แตกต่างมากขึ้นการแข่งขันวิดีโอเกมก็ดำเนินต่อมาควบคู่กันไปกับอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตในช่วงแรกเกมที่ใช้ในการแข่งขันยังเน้นหนักไปที่เกมอาร์เคดหรือเกมแบบตู้หยอดเหรียญ Space Invaders Pac-Man คือตัวอย่างของเกมที่นิยมนำมาแข่งขันกันในยุคนั้นแม้จะเป็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อให้เล่นคนเดียวแต่นักเล่นเกมก็ใช้วิธีแข่งกันด้วยการเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดมีการจัดทัวร์นาเมนต์ระดับชาติในอเมริกาโดยการสนับสนุนของยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเกมคอนโซลยุคนั้นอย่างAtari No other company offers you as many different video game cartridges as Atari นักเล่นเกมสมัยใหม่อาจจะคุ้นเคยกันดีกับระบบจัดอันดับคะแนนสูงสุดที่เรียกกันว่าออนไลน์ลีดเดอร์บอร์ดที่สะดวกสบายเล่นที่บ้านก็สามารถส่งคะแนนออกไปประชันกับคนได้ทั้งโลกแต่ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ใช่เทคโนโลยีแพร่หลายเขาเก็บสถิติกันยังไงให้มีมาตรฐานเดียวกันในปี 1981 องค์กรที่ชื่อว่า Twin Galaxies ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยนายวอลเทอร์เดย์ที่จะใช้วิธีตามจดบันทึกสถิติจากร้านเกมอาร์เคดทั่วประเทศแล้วตีพิมพ์ออกเป็นหนังสือให้นักเล่นเกมได้เอามาใช้เป็นตัวอ้างอิงในการแข่งขันแม้ว่าการแข่งขันวิดีโอเกมจะมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ใช่ว่าการเดินทางของอุตสาหกรรมจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งของอุตสาหกรรมที่เรียกกันว่า The Great Video Game Crash ในปี 1983 ที่อเมริกาถือได้ว่าเป็นรอยสะดุดสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมเกมรายได้ของอุตสาหกรรมวิดีโอเกมโดยเฉพาะในส่วนของคอนโซลนั้นจากจุดสูงสุดที่ทำรายได้มากถึง $3,000 ล้านต่อปีตกลงมาอยู่ที่100 ล้านในเวลาเพียงแค่2 ปีที่นอกจากในส่วนของคอนโซลแล้วก็ยังสร้างผลกระทบต่อไปยังร้านเกมอาร์เคดที่ปิดตัวลงอย่างมากมายในอเมริกาหรือวิดีโอเกมจะเป็นแค่ของเล่นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอุตสาหกรรมวิดีโอเกมเป็นแค่กระแสในช่วงสั้นๆเท่านั้นเองหรือนับจากปี 1985 ผู้ที่มากอบกู้อุตสาหกรรมวิดีโอเกมในตลาดใหญ่อย่างอเมริกาให้กลับมาคึกคักอีกครั้งก็คือหน้าใหม่ของอุตสาหกรรมวิดีโอเกมคอนโซลในขณะนั้น Nintendo ด้วยประสบการณ์ในการทำวิดีโอเกมอาร์เคดยอดฮิตมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Donkey Kong หรือ Mario Brothers การที่ Nintendo ตัดสินใจบุกตลาดอเมริกาอย่างจริงจังในช่วงที่ตลาดวิดีโอเกมซบเซาที่สุดถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมเกมโดยรวมเพราะนอกจากจะทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกลับคืนมาด้วยเกมที่มีคุณภาพก้าวสำคัญก้าวนี้ยังเป็นตัวผลักดันให้อุตสาหกรรมเกมเปลี่ยนหน้าจากการเป็นเพียงของเล่นเฉพาะกลุ่มมาสู่การเป็นกิจกรรมเป็นงานอดิเรกระดับโลก This is the playing field of the future 1990 Nintendo World Championships For us ในปี 1990 งาน Nintendo World Championship ทัวร์นาเมนต์แข่งวิดีโอเกมระดับนานาชาติถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการมีการแข่งขันระหว่างนักแข่งต่างสัญชาติทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นแต่ผู้ที่มาเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันวิดีโอเกมแบบตัวต่อตัวก็คือนักสู้ข้างถนนที่เข้ามาเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ในปี 1996 การแข่งขันที่ชื่อว่า Battle by the Bay ถูกจัดขึ้นที่เมืองซันนี่เวลล์รัฐแคลิฟอร์เนียการแข่งขันเกมแนวต่อสู้แบบทัวร์นาเมนต์ที่มีความใกล้เคียงกับการแข่งกีฬาชนิดอื่นๆมากขึ้นโดยการให้ผู้เล่นมาเผชิญหน้ากันตัวต่อตัว
เกมต่อสู้สมัยนั้นมันบูมมากเพราะว่าเข้าถึงง่ายช่วงนั้นใครๆก็คงจะไม่รู้จักสตรีทไฟเตอร์ก็คงไม่ได้นะครับสำหรับคนเป็นเกมเมอร์มีตัวละครที่รูปลักษณ์น่าจดจำเช่นพวกชุนหลี รู้สึกว่ามันเป็นคอมมิตี้ในการที่แบบฉันชอบในเรื่องเดียวกันแล้วฉันมารวมตัวกัน แล้วก็มีการแข่งขันกันเหมือนกับการแข่งกีฬาประเภทหนึ่งเลยกองเชียร์ก็เข้ามาเชียร์นะครับบริษัทหนึ่งส่งคนคนหนึงมาแข่งนะฮะหรือวัยรุ่นคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองเจ๋งพอนะครับมากับกลุ่มเพื่อนๆมาแข่งกันนะฮะมันก็คือรูปแบบของการแข่งกีฬานะครับ การแข่งขันวิดีโอเกมครั้งแรกของโลกอาจจะเริ่มต้นในปี 1972 ก็จริง แต่ถ้าจะนับว่า e-sport เกิดขึ้นในวันนั้นก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก เพราะสิ่งที่นิยาม e-sport ได้ดีที่สุด คือการแข่งขันเกมระดับมืออาชีพ ที่นักเล่นเกมสามารถทำเป็นงานประจำเลี้ยงตัวได้ รวมไปถึงรูปแบบการนำเสนอในระดับเดียวกับการถ่ายทอดสดกีฬาประเภทอื่น และเชื่อหรือไม่ว่า สิ่งที่จุดประกายให้เกิดการแข่ง e-sport ระดับมืออาชีพ อาจจะมีจุดเริ่มต้นใกล้ตัวกว่าที่เราคิด สิ่งนั้นมาในชื่อของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 40 ของเรานี่เองและผู้ที่เห็นโอกาสในวิกฤตนั้นก่อนใครอยู่ที่เกาหลีใต้ 네, 고인 마지원 선수가 신격화되고 있어요 지금. 스타리그는 축제예요, 축제. 와서 함께 즐기는 거죠.